iPodShop DIY วันนี้พบกับ Akara Single Switch Module T1 No Newton คุณสมบัติก็คือ Zigbee Smart Switch Module 1 Channel นั่นเอง มีจุดเด่นก็คือรุ่นนี้ไม่ต้องใช้สายนิวตันนะครับ ตัวสวิตช์มีขนาดอยู่ที่ 42.9 คูณ 40 คูณ 21.4 มิลลิเมตรครับ ใช้ได้กับแรงดันไฟตั้งแต่ 100 ถึง 250 โวลต์ รองรับโหลดสูงสุดได้ 5 แอมป์หรือ 1,250 วัตต์ โดยแนะนำให้ใช้กับหลอดไฟขนาด 3 วัตต์ขึ้นไปครับ การเชื่อมต่อไร้สายด้วยสัญญาณ Zigbee 3.0 ควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Akara Home Mi Home รองรับ Apple Home Kit รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ซึ่งรุ่นที่รีวิวในวันนี้เป็นเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์จีนครับองค์ประกอบต่างๆภายนอกของตัวสวิตช์นะครับ จุดเล็กๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือไฟบอกสถานะครับ ถัดลงมากลมๆตรงนี้เป็นสวิตช์สำหรับสั่งออนสั่งออฟครับ กดสั้นๆ1ครั้งก็คือออนกดอีกครั้งคือออฟนะครับถ้ากดค้างไว้ 8 วินาทีก็คือเป็นการรีเซ็ตตัวสวิตช์หรือว่าเข้าสู่โหมด Pairing เพื่อจับคู่กับแอปพลิเคชันครับด้านล่างมีสายอากาศภายนอกออกมาแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับสัญญาณ Zigbee นั่นเองด้านบนครับเป็นเทอร์มินอลในการเชื่อมต่อสายโดยจุดเชื่อมต่อสายก็จะมีอยู่4เทอร์มินอลนะครับ L ก็คือ Line in นะครับสำหรับไฟเข้า L1 ก็คือ Output นะครับหรือว่า Line out ไปที่หลอดไฟครับ S0 กับ S1 ก็คือจุดเชื่อมต่อสำหรับสวิตช์ภายนอกครับตัวอย่างการต่อวงจรใช้งานแบบที่1ครับ Line in นะครับต่อเข้าที่ L L1 ก็คือ Output ต่อไปที่ขั้วหลอดไฟครับอีก2 Terminal นะครับก็คือ S0 กับ S1 เราต่อเข้าที่สวิตช์ภายนอกแบบนี้ครับจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ต่อนิวตันเข้ากับตัวสวิตช์นะครับนิวตันเนี่ยเราต่อตรงไปที่หลอดไฟรออยู่แล้วต่อไปเรามาทดสอบการทำงานของวงจรแบบที่1กันนะครับตอนนี้ผมจ่ายไฟให้กับวงจรแล้วซึ่งหลอดไฟที่ผมทดสอบนะครับเป็นหลอดไฟขนาด 5 วัตต์ถ้าเรากดที่ตัวสวิตช์นะครับก็จะเป็นการออนสวิตช์แบบนี้ครับกดอีกครั้งหนึ่งคือปิดการสั่งงานด้วยสวิตช์ภายนอกครับสามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาครับต่อไปเป็นการต่อวงจรในแบบที่2ครับซึ่งก็จะต่างจากวงจรแบบแรกตรงการต่อสวิตช์ภายนอกนะครับโดยการต่อแบบที่2จะเป็นการต่อสวิตช์ภายนอกระหว่างเทอร์มินอล S0 กับ Line ซึ่งเป็น Line in นะครับแบบนี้ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าขาหนึ่งของสวิตช์นะครับจะต่อเข้าที่ S0 นะครับมาผ่านสวิตช์ส่วนอีกขาหนึ่งของสวิตช์นะครับก็จะไปเข้าที่ Line หรือว่า Line in ที่มาเข้าตัวสวิตช์มาทดสอบการทำงานกันครับสามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่การต่อสวิตช์ภายนอกครับการต่อวงจรแบบที่3ครับวงจรสวิตช์2ทางก็จะเหมือนกับการต่อวงจรแบบที่2นะครับก็คือเราใช้สวิตช์ภายนอกมาต่อระหว่าง S0 กับสายลายแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนประเภทสวิตช์มาเป็นสวิตช์2ทาง2ตัวโดยปกตินะครับสวิตช์2ทางก็จะมีการเชื่อมต่อแบบนี้ครับสวิตช์2ทางก็จะมีขา0 1ด้านนะครับเป็นขา0แต่ละตัวครับตัวนี้ก็จะเป็นขา0แล้วก็จะมีขา1กับขา3ขา1กับขา3ซึ่งขา1และขา3ของสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยก็จะเชื่อมถึงกันแบบนี้นะครับตามวงจรสวิตช์2ทางการต่อสวิตช์ภายนอกกับAkaraสวิตช์นะครับขา1นะครับ S0 เรามาเข้าที่ขา0ของสวิตช์1ตัวนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นสวิตช์ A ส่วนสวิตช์ B นะครับขา0ของสวิตช์ B ก็ไปต่อเข้าที่ Line หรือว่า Line in นะครับก็คือสายที่มีไฟนั่นเองก็เหมือนกับการเราต่อสวิตช์ตัวเดียวนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นสวิตช์2ทางก็จะใช้การทิกเกอร์จาก Line เหมือนกันนะครับแบบนี้เรามาทดสอบวงจรกันครับเมื่อเราสั่งงานนะครับการทำงานแบบสวิตช์2ทางเราก็จะสั่งปิดเปิดจากสวิตช์ตัวไหนก็ได้ครับ
นี่ครับการทำงานแบบสวิตช์2ทางวิธีเชื่อมต่อสวิตช์เข้ากับแอป Akala Home อันดับแรกแตะที่เครื่องหมายบวกเลือก Switch and Plug เลือกรุ่นสวิตช์ของเราครับ Single Switch Module T1 No Newton เลือกฮับที่เราใช้อยู่จากนั้นให้เรากดปุ่มที่ตัวสวิตช์นะครับค้างไว้ 5-8 วินาทีก็ให้สังเกตไฟที่ตัวสวิตช์จะกระพริบแบบเร็วๆครับเรียบร้อยแค่นี้เองเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน Akala Home สั่งงานตัวสวิตช์ได้แล้วครับไปดูในส่วนของการตั้งค่าตัวสวิตช์และก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมครับและเนื่องจากว่าสวิตช์รุ่นนี้ไม่ได้ใช้สายนิวตันนะครับดังนั้นจะไม่มีฟังก์ชันการอ่านค่าพลังงานที่ใช้นะครับเมนูที่หน้าแรกก็จะมีแค่การตั้งเวลาเคาน์ดาวน์เท่านั้นเองในหน้า Setting ก็จะมีเมนูต่างๆ ดังนี้นะครับในส่วนแรกก็คือ Information ตรงนี้ก็เกี่ยวกับการตั้งค่ารายละเอียดของตัวสวิตช์นะครับเช่นประเภทการใช้งานครับว่าจะนำไปใช้งานประเภทเป็นสวิตช์หรือว่าเป็นคุมหลอดไฟหรือว่าคุมพัดลมนะครับถัดลงมาก็เป็นการตั้งชื่อครับแล้วก็มีการตั้งประเภทไอคอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับประเภทอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ควบคุมนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ถัดลงมาก็เป็นในส่วนของอะลามนะครับก็คือการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้เราก็สามารถไปเลือกลักษณะการแจ้งเตือนได้นะครับว่าเราจะให้แจ้งเตือนในกรณีไหนนะครับเช่นกรณีที่สวิตช์ถูกเปลี่ยนสถานะหรือว่าสถานะเป็นอะไรอยู่กำหนดช่วงเวลาในการแจ้งเตือนได้นะครับว่าจะให้เช็คการแจ้งเตือนเป็นช่วงเวลาไหนบ้างสามารถปิดเปิดการแจ้งเตือนเราก็สามารถปิดเปิดได้ครับเมนูต่อไปครับ More Settingในส่วนนี้ก็จะมีเมนูเกี่ยวกับ power off memory ก็คือจดจำค่าหรือว่าสถานะของสวิตช์ก่อนที่อาจจะเกิดไฟดับนะครับก็สามารถจดจำสถานะของสวิตช์ได้ครับถัดลงมาเป็นสวิตช์ type ครับอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกประเภทของสวิตช์ที่จะนำมาต่อใช้งานเป็นสวิตช์ภายนอกได้นะครับ locker switch ก็คือสวิตช์ pop back ทั่วไปครับอันที่2ก็คือ reborn switch ก็เป็นสวิตช์ลักษณะสวิตช์กริ่งนั่นเองครับหรือว่าออปชันที่3 not connected ก็คือไม่ได้ต่อสวิตช์ภายนอกก็เลือกตั้งค่าตามลักษณะที่เราต่อใช้งานอยู่ถัดลงมาครับก็จะเกี่ยวกับการตั้งค่าออโตเมชันต่างๆนะครับว่าจะให้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่เรามีอยู่หรือไม่นะครับที่เหลือก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวสวิตช์แบบทั่วๆไปครับสำหรับการใช้งานร่วมกับ Apple HomeKit ก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่มีปัญหาเช่นเคยเปิดทีหนึ่งโอเคที่หนึ่งเปิดแล้ว ปิดทีหนึ่งโอเคที่หนึ่งปิดแล้ว การใช้งานร่วมกับ Home Assistant ครับเราสามารถตั้งค่าตัวสวิตช์ได้2ฟังก์ชันหลักๆดังนี้ครับฟังก์ชันแรกคือ Power Outage Memory จดจำค่าหรือว่าจดจำสถานะของสวิตช์ก่อนไฟดับได้ครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของสวิตช์ Type ครับก็คือสามารถเลือกประเภทสวิตช์ที่เราจะใช้ต่อเป็นสวิตช์ภายนอกได้นะครับว่าจะเป็นแบบสวิตช์ Toggle หรือว่า Momentary ก็คือสวิตช์แบบประเภทสวิตช์กริ่งนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iPhotoshop DIY ด้วยครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอุปกรณ์สมาร์ทโฮมหรือว่าสมาร์ทสวิตช์รุ่นไหนถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ